ดังนั้นเวลามันเข้ามาเนี่ยจึงมีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้เกิดความเสียหายในหลายๆพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของลมแรงนะครับฟ้าคะนองแล้วก็จะมีลักษณะของฝนตกหนักในหลายๆพื้นที่นะครับตัวนี้น่ากลัวพอสมควรเรียกว่าใจอยู่ไว้ก็ด้วยการมันใช่สิ่งที่เราจะต้องเป็นห่วงในช่วงนี้ก็มีอยู่2ตัวแปรนะครับตัวหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณใกล้เกาะบอร์เนียวเนี่ยมันจะมีการพัฒนาตัวขึ้นนะครับต้องดูว่ามันจะมีการพัฒนาตัวขึ้นระดับไหนถ้า